ำปลาเห็ดแม่ใส่อะไรบ้างเนี่ยพริกแกงพริกแกงทำเองวะซื้อมาใส่พริกแกงพริกแกงก็มีตะไคร้มะกรูดตำใส่กันก็ชายแห้งเดี๋ยวก็เนื้อปลาที่สับเนื้อปลาฉลาดหรือปลาตองใช่ปลากายใช้ได้หมดกับพริกแกงเสร็จก็เอาปลาใส่ปลาใส่เสร็จแล้วก็เอาไข่ใส่นี่ถั่วฝักยาวเนาะถั่วฝักยาวหั่นแล้วก็ใบมะกรูดแล้วไข่ตอกใส่เนี่ยใส่หรือยังใส่แล้วโอ้ไข่ไก่ใส่ด้วยไข่ไก่ใส่เพื่อให้มันฟูเสร็จถั่วฝักยาวด้วยละเอียดนิดเลยดูของหนูดินี่ทั้งโรยอย่างเงี้ยอันนี้สุกยังที่ทอดเนี่ยสุกแล้วเดี๋ยวเรากินได้กรอบนะน้ำไก่ทอดก็เดี๋ยวทอดมันปลากายเนาะทอดมันปลาเห็ดชาวบ้านเรียกว่าปลาเห็ดเนาะแถวบ้านเราสูตรทอดมันปลาเห็ดทำกินง่ายๆครับไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยนะไม่ง่ายนะแม่หลายอย่างแต่น่ากินนะมีตูดก่อนของเราใช้ปลาล้วนๆนะเนื้อปลาสดแล้วก็ใบมะกรูดโรยหั่นโอ้โหละเอียดนิดเดียวแล้วก็ขาดไม่ได้ใบมะกรูดเนาะคั่วว่างั้นนะก็ไม่คั่วเหนียวนึบเลยนะนุ่มๆไก่ปลามันแบบล้วนๆเลยไงมันเหนียวเนื้อมันจะฟูด้วยเพราะใส่ไข่ไก่นี่แหละนะเลยทำให้เนื้อฟูเนาะกรอบพอเลยแล้วก็ปรุงก็คือว่ามันหยาบทุกอย่างคงเผ็ดแล้วมันดูหน้าตาพอไหมได้มาปรุงพอแต่อีกหน่อยก็ได้แม่เยอะๆอร่อยนี่ไงมันก็ขมแล้วนะเนื้อก็พอแล้วงั้นเดี๋ยวก็ขมโอ้โหเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวกินก็ขายจะกินก็ขายสูตรทอดมันปลากายหรือว่าปลาตองนะครับคนเต็มที่เหมือนกันนะปกติใส่ปลาป่ะแม่ใส่เกลือคือมันไม่ค่อยเค็มสูตรทอดมันปลาสูตรดั้งเดิมครับผมเนาะขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมถูกใจคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องตับเป็นเบิ้งด้วยนะครับผมทอดยังทอดแล้วครับทอดตรงไหนนะกับแกนมันดึงมือมากเลยก็มันเหนียวหนึบเหนียวลมไม่พัดเลยเตรียมแล้วครับผมเนาะเตรียมอุปกรณ์ถอดแล้วครับใส่เยอะนะมาแล้วครับทีมงานถอดมันปลาครับพี่น้องเนาะสูตรเด็ดสูตรดังเดิมเลยครับพี่น้องน่ากินมากๆนะครับผมรอดูสักพักครับผมต้องปั่นครับปั่นด้วยมือนะ
ปั้นเป็นก้อนก่อนแล้วทำเป็นเด่นๆไหมก่อนทอดครับผมพี่น้องเนาะ เอาไว้เนี่ยแม่ฮะได้ยังอ่ะ โอ้โหเดือนแล้วอืม ไม่เดือดเลย มันสุกแล้วมันจะลอยตัวขึ้นเลยฮะ เอาก้อนวางก่อน นะครับผมนะไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับผมเราต้องใช้คนถึง2-3 คนนะในการทอดมันปลาครับนะเนี่ยไม่ทันครับเดี๋ยวไหม้กว่าจะมาถึงขั้นตอนการทอดนี่โอ้นานมันลอยตัวโอ้ยังมันลอยอยู่เลยไฟต้องอ่อนๆเนาะไฟแรงก็ไม่ได้ใช่ไหม ไม่อ่อนไม่ได้ ก็เล็กน้ำมันให้มันน้ำมันนั่นที่ว่า อ๋อ อ่อนได้ ติดไม้ติดมือ นาน น้ำไม่นั่นหรอกเอามันน้ำแต่น้ำ ถ้าเราไม่ใส่ไข่ก็คงจะไม่ฟูงี้เนอะแล้วเหลืองน่ากินด้วย เป็นสูตรนะครับผม มันใส่ไข่ก็ปู แต่มันจะไม่เหลืองงี้ใช่ไหมแม่ มันก็เหลืองเลย นี่มันเหลืองน่ากินมันมีไข่ด้วยเห็นไหม แผ่นใหญ่ยังวะ ใหญ่ๆอ่ะหนาดี ขายนะ นะขายด้วยกินด้วยนั่นแหละ เอาพี่น้อย ฝีมือ แล้วขายข้างน้ำมันก็ เอาค่าน้ำมันคืนเลย ปู อืม ข้างน้ำมันก็ มันเหลือกินเหลืออยู่แล้วมันเยอะจัดทำเยอะนะครับผมนี่ทำขายได้เลยครับพี่น้องเนาะสูตรนี้ เอาไปทำได้นะครับผมท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านดูแล้วเอาสูตรนี้ไปทำกินได้ครับทอดมันปลาครับผมใช้เนื้อปลากรายหรือว่าปลาฉลาดบ้านเรานี่แหละนะเนื้อจะฟูมากหอมใบมะกรูดโอ้โหรวมใหญ่เลยทีนี้ คนติดไม่ทัน วันนี้ใช้เตาแก๊สรีดดูไม่ทันโหติดไหม เนี่ยมันขึ้นเองมันไม่กายอ่ะถ้ามันไม่กายไอ้ตัวกระทะมันไม่ติดอ่ะถ้ามันกายมันจะติด อะไรวะโอ้ติดล้อ ไอ้ลาบต้องหลบอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน ปั้นอยู่ที่ปั้นก็ปั้นเป็นก้อนก้อน ยังไม่ได้ชิมเลยเป็นยังไงมา หน้าตาน่ากินมากโอ้โหสวยเดี๋ยวถ้าปีขึ้นนิดนึงโอ้โหสวยงาม บ้านเราทำอะไรกุ้งเร็วหมดเลย หอมกลุ่นหอมกลุ่นครับใกล้ยังไม่ได้ที่เนาะเหลืออีกนิดนึงเนาะใกล้ได้ที่แล้วครับ แกอะไรนะแม่หลอกแม่ไง ใกล้ได้ที่แล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหหอมครับที่ปั้นกับปั้นไปอยู่คนละครับทุกคนเนาะยังปั้นเขาอยู่โอ้เนี่ยวิธีเก็บนะ เนื้อยาว เนี่ยปื๊ด น้อยยาวแม่ไปไหนอ่ะ มันก็เป็นไม้ ปกติมันต้องไม้ แต่ ไผ่เม แต่ นแม่นี่ มันต้องสุกอย่างมันต้องลอยขึ้นมานะเราไม่ได้ใส่หนามากหอมเด็ดน้ำมันครับผมเนาะเนี่ยแล้วก็มาวางปั๊บนี่ไงนะครับผมเนาะนะโอ้บรรยากาศทอดมันปลาครับเนาะอากาศเย็นๆครับช่วงหน้าหนาวก็ทำทอดมันปลากินกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวกินก็ได้ขายครับ ถาด หอมขนาดเลยอยากให้มันหอมทะลุจอเลยไหมหอมทะลุจอมันไวกว่าเตาถ่านเลยนะไวกว่าเตาถ่านเพราะมันเป็นแก๊สถ้าน้ำมันได้เดือดแล้วก็ได้ที่เลยรสชาติมันเป็นไงโอ้ยร้อนแท้นี่ครับร้อน ไอ้กุ้งก็รู้ที่ว่าทำตลาด หอมมันมีน้ำจิ้มหน่อยได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยใครกินน้ำจิ้มดอก กินกับส้มตำน่ะอุ้ยหอมนุ่มอ่ะ ได้ไง มันนุ่มหอมเครื่องเทศโอ้โห อุ้ยหล่นแม่ ร้อน
ทิ้งเลย ได้ รสชาติแบบเผ็ดเลยนะ แล้วก็เข้าท่า เล่นดูหน้าผากบางหน้าไม่ใช่ยุงเกาะตัวเท่าที่โปรตีน พอดีแม่ พอดีเลย แม่พวกขึ้นมาได้ รสชาติดีมากเลย ทุกครั้งแม่จะทำเผ็ด นุ่มมาก นุ่มเหนียว นุ่มเหนียวหนึ เร็ บ วไม่เร็ว แล้วก็เครื่องเทศถึงอ่ะ อร่อยมาก เหมือนมันสุกแล้วมันลอยตัวขึ้นมาเลยนะสุดยอดแบบไรข้าวเหนียวร้อนๆนะข้าวสวยร้อนๆสักจานก็ของมันเลยนะ กินข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวอร่อย เข้ากันเลย มันเหนียวน าน มันมีหนังมันด้วย แน่นุ่มๆอ่ะ เล่นในว่ามาละมั้งนะ หอมทะลุจอเลยอ่ะ รอละแม่ ดูดิปั๊บ มันต้องใส่น้ำให้เต็มพิกัดน้ำมันอ่ะเต็มถาดไปเลย เอาให้เหลืองๆมาเนี่ยนุ่มเนาะโอ้เสด็จน้ำมันแล้ว เอาหนังไส้อ่ะ โอ้มีหนังด้วยใช่ไหม หนังตาใส่ ปึ๊บโอ้ยระวังน้ำมันกระเด็นต้องระวังด้วยเนาะ ตัวมันน้อยไป ที่ระวังมากๆคือทำไปอย่ากลืนน้ำลายไปเพราะมันอร่อยมาก น้ำลายไหลเอ้า